สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องมองไปสู้หูซูนครับผมมื้อนี้พ่อเขาบ่แม็กพากินพี่น้องมื้อนี้บ่แม็กได้แกงกะหรี่ไก่ครับผมแกงกะหรี่น่องไก่สะโพกไก่ครับผมมีหอมหัวแดงกับพริกมาแกมครับผมมาแซ่ๆกันพี่น้องทั้งไก่ขออย่าตใส่มือเลยพี่น้องมื้อนี้ โอ้ใส่มันฝรั่งพร้อมพี่น้องแซ่บขนาดอร่อยพี่น้องแกงกะหรี่ครับมันต้องกินคู่กับข้าวนี่พี่น้องอร่อย
อ